9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.การสำรวจทางทะเลของยุโรปเริ่มต้นเมื่อค.ศ. 1450 ถึง 1750 ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกับยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการของยุโรปและต่างก็มีบทบาทสำคัญต่อประวัติศาสตร์ยุโรปในยุคใหม่กล่าวได้ว่าการฟื้นฟูศิลปวิทยาการเป็นพื้นฐานสำคัญทำให้เกิดการสำรวจทางทะเลซึ่งเป็นผลทำให้ยุโรปเผยแพร่วัฒนธรรมของตนไปสู่ภูมิภาคอื่นๆของโลกได้ในเวลาต่อมาสาเหตุของการสำรวจทางทะเลมีดังนี้ 1. การมีวิทยาการที่ก้าวหน้าในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการชาวยุโรปได้เริ่มหันมาสนใจศึกษาสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวและผลจากการติดต่อกับโลกตะวันออกในสมัยสงครามครุเสด 2. แรงผลักดันด้านการค้าเมื่อพวกมุสลิมสามารถยึดครองกรุงคอนสเตนติโนเปิลและดินแดนจักรพรรดิไบแซนไทน์ได้ทั้งหมดในค.ศ. 1453 3. แรงผลักดันด้านศาสนาเนื่องจากความคิดของผู้นำชาติต่างๆในขณะนั้นเห็นว่าการเผยแพร่ศาสนาคริสต์เป็นกุศลอย่างมาก 4. อิทธิพลของแนวคิดในสมัยฟื้นฟูวิทยาการแนวความคิดในสมัยฟื้นฟูวิทยาการทำให้ชาวยุโรปมุ่งที่จะสร้างชื่อเสียงเกียรติยศและความต้องการที่จะเสี่ยงเจ้าชายเฮนรีราชนาวิกเจ้าชายแห่งราชวงศ์อาวิสผู้มีบทบาทสำคัญในจักรวรรดิโปรตุเกสยุคแรกโดยเฉพาะในการเดินทางสำรวจไปทั่วโลกบาโทโลมิวไดแอสสามารถเดินเรือเลียบชายฝั่งทวีปแอฟริกาผ่านแหล่งค้นพบได้สำเร็จในค.ศ. 1488 วัสโกดากามาแล่นเรือตามเส้นทางสำรวจของไดแอสจนถึงทวีปเอเชียและสามารถขึ้นฝั่งที่เมืองกาลิกัสของอินเดียได้เมื่อค.ศ. 1498 ต่อมาชาวโปรตุเกสสามารถควบคุมเมืองต่างๆทางชายฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกาและอินเดียทางชายฝั่งตะวันตกสามารถยึดเมืองกัวในมหาสมุทรอินเดียได้ค.ศ. 1492 คริสโตเฟอร์โคลัมบัสชาวเมืองเจนัวซึ่งมีความเชื่อว่าโลกกลมได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์สเปนให้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อสำรวจเส้นทางเดินเรือไป
ไปประเทศจีนแต่เขาได้พบหมู่เกาะเวสต์อินดีสซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทวีปอเมริกาใต้และในพ.ศ. 1492 ซึ่งทำให้สเปนได้ครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ในอเมริกาใต้ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่เงินและทองคำเฟอร์ดินานด์ มาเจลลันเป็นนักเดินเรือชาวโปรตุเกสมีชีวิตอยู่ตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถและสมเด็จพระรามาธิบดีที่2แห่งกรุงศรีอยุธยาเขาเกิดที่เมืองซาโตซาทางภาคเหนือของประเทศโปรตุเกสหลังจากรับราชการทหารที่อินเดียตะวันออกและโมร็อกโกมาเจลลันได้เสนอตัวทำงานให้กับพระเจ้าชาร์ลส์ที่1แห่งสเปนเพื่อค้นหาเส้นทางเดินเรือทางทิศตะวันตกสู่หมู่เกาะเครื่องเทศผลการสำรวจทางทะเล 1. อารยธรรมยุโรปเผยแพร่ไปสู่ดินแดนอื่นๆ 2. ยุโรปได้รับอารยธรรมจากดินแดนอื่นๆ 3. เกิดการแพร่กระจายของพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ 4. เกิดการระบาดของโรคภัยไข้เจ็บ 5. ศาสนาคริสต์ได้แผ่ขยายไปในดินแดนต่างๆ 6. การเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจของยุโรป